เป็นคนหัวคอยกับเขาโรงพยาบาลน้องคอยหัวเต้าหู้นี่หน่อยเป็นปีไซส์ผมนะครับมันจะลื่นไหมคะไม่ลื่นหรอครับจริงว่าได้คือใส่แล้วมันอยู่กับเพื่อนอ้วนเหรอไม่เกิดดาลาฮี